เรามาดูเฉลยที่ให้ไปเราหาที่ให้ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับในข้อที่5ครับน้องๆ 7r คูณด้วย 3r ลบ s นะครับ 7r คูณด้วย 3r มันจะกลายเป็น 21r ยกกำลัง 2 7r คูณด้วยลบ s มันจะได้ลบ 7rs ทำความเข้าใจนะครับในข้อที่5ต่อไปนะครับข้อที่6จะเป็นการแจกแจงทางขวานะครับโดยการเอา 3n เนี่ยแจกแจงเข้าไปน้องๆครับ 3n คูณ 4t มันจะได้ 12tn หรือ nt ก็ได้แล้วแต่น้องสลับที่การคูณได้4 3 12tn หรือ nt ก็ได้ 3n คูณ s มันได้ 3ns หรือ 3sn ก็ได้ 3ns หรือ 3sn ก็ได้ทำความเข้าใจนะครับต่อไปข้อ7นะครับน้องๆต้องระวังเครื่องหมายนิดนึงเพราะว่าตัวข้างนอกเนี่ยเป็นลบ 6k คูณ 5k ลบ6คูณ5ได้ลบ30 k คูณ k ได้ k กำลัง2ลบ 6k คูณ3ได้ลบ 18k ลบ 18k ทำความเข้าใจนะครับต่อไปเดี๋ยวข้อ8ควรอธิบายละเอียดนิดนึงในข้อที่8นะครับลบเศษ1ส่วน 2k คูณด้วย4ลบ 8k ครับน้องๆครับโจทย์ข้อนี้น้องใช้สมบัติการแจกแจงโดยการเอาลบเศษ1ส่วน 2k เนี่ยไปคูณกับเลข4ก่อนซึ่งลบคูณบวกได้เลยครับลบคูณบวกได้ลบเศษส่วน2คูณ4ได้เลย2มันก็จะกลายเป็นลบ2ครับลบ 2k น้องๆครับลบคูณลบได้เลยครับลบคูณลบได้บวกครับเศษ1ส่วน2คูณ8จะได้4k คูณ k ได้ k กำลัง2ครับนี่คือคำตอบข้อ8ทำความเข้าใจนะครับถามได้ใครไม่เข้าใจถามนะครับต่อไปข้อ9นะครับเอา100คูณเข้าไป100คูณด้วยเศษ1ส่วน2นะครับมันจะเหลือแค่50มันจะกลายเป็น50m กำลัง2 100คูณด้วยลบเศษ1ส่วน4 4กับ100ตัดกันจะเหลือ25มันจะกลายเป็นลบ 25m ลบ 25m ทำความเข้าใจต่อไปข้อที่10นะครับน้องๆครับตัวข้างนอกเนี่ยมันคือ a กำลัง2ครับเดี๋ยวเราจะเอา a กำลัง2เนี่ยแจกแจงเข้าไป a กำลัง2คูณ a กำลัง 2b a กำลัง2คูณ a กำลัง2จะออกมาเป็น a กำลัง4น้องๆครับข้อที่10เนี่ยมันจะออกมาเป็น a กำลัง 4b a กำลัง2คูณลบ c ได้ลบ a กำลัง 2c ลบ a กำลัง 2c ครับนี่คือข้อ10ครับต่อไปข้อที่11นะครับลบ 3x ไปคูณ y ลบ k ข้อ11นะครับลบ 3x ไปคูณด้วย y ลบ k น้องๆครับลบ 3x นะครับไปคูณ y มันจะได้ออกมาเป็นลบ 3xy ลบ 3xy ลบ 3x ไปคูณลบ k ลบคูณลบเป็นบวก 3xk 3xk ทำความเข้าใจต่อไปข้อ12นะครับลบ 5t ไปคูณ t กำลัง2ลบ t ลบ 5t ไปคูณ t กำลัง2ได้ลบ 5t กำลัง3ลบ 5t ไปคูณลบ t ลบคูณลบได้บวก 5t คูณ t ได้ 5t กำลัง2ทำความเข้าใจครับนี่คือข้อ12ต่อไปข้อ13นะครับน้องๆครับ xy คูณ x กำลัง2
มันจะได้ x กำลัง 3y x กำลัง 3y แล้วตามมาด้วย xy คูณ y กำลัง 2ได้ xy กำลัง 3 xy กำลัง 3ต่อไปข้อ14นะครับข้อ14ลบ a ส่วน4ไปคูณ12 ab เอาลบ a ส่วน4เนี่ยแจกแจงเข้าไปไอ้4กับ12เนี่ยตัดกันเหลือลบ3มันจะเป็นลบ3ไม่เป็นอย่างเงี้ยลบ3 a กำลัง 2b ลบคูณลบเป็นบวก4กับ4ตัดกันเหลือ1 a b c เก่งมากครับน้องระวังนิดนึงนะครับลบคูณลบจะได้บวกนะครับลบคูณลบจะได้บวกนะครับต่อไปข้อ15นะครับลบ 6c คูณ7ลบ 6c คูณ7ได้ลบ 42c ลบ 42c ลบ 9c กำลัง 2ไปคูณลบ 6c น้องๆครับลบคูณลบได้อะไรครับลบคูณลบได้บวก96เท่าไหร่54 c กำลัง 2คูณ c ได้ c กำลังอะไร c กำลัง 3เก่งมากครับน้องนี่คือข้อ15นะครับต่อไปนะครับน้องๆเขาก็จะให้น้องๆเนี่ยใช้สมบัติการแจกแจงเหมือนเดิมให้นักเรียนหาผลคูณของอีกนามกับผู้นำต่อไปนี้ก็คือให้แจกแจงเข้าไปนั่นเองไม่มีอะไรนะครับง่ายๆดูตัวอย่างแล้วลองทำข้อ2ถึงข้อ6นะครับลองทำเปิดหน้า16นะครับข้อ7ถึงข้อ12แค่เอาตัวแปรที่อยู่นอกเล็บเนี่ยแจกแจงเข้าไปนะครับเท่านี้ดูแบบหันที่7นะครับแบบหันที่7จะเป็นโอกาสที่น้องจะได้เรียนเรื่องพหุนามคูณพหุนามแล้วนะครับพหุนามคูณพหุนามเนี่ยน้องๆต้องเอาแต่ละพจน์ของตัวตั้งคูณด้วยแต่ละพจน์ของตัวคูณหน้าที่16นะครับในหน้าที่16นะครับปึ๊บที่แบบหันที่7น้องช่วยครูเขียนว่าพหุนามคูณด้วยพหุนามพหุนามคูณด้วยพหุนามโดยแบบหันชุดแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากพหุนามที่มี2พจน์คูณด้วยพหุนามที่มี2พจน์นะครับพหุนามที่มี2พจน์คูณด้วยพหุนามที่มี2พจน์ข้อ1นะครับน้อง x บวก2คูณ x บวก3นะครับน้องๆจะเห็นว่าในตัวอย่างเนี่ยเขาเขียนว่า x กำลัง 3น้องช่วยแก้นิดนึงนะครับต้องเป็น x กำลัง 2บรรทัดที่2แก้ x กำลัง 3เป็น x กำลัง 2เพราะอะไรครับน้องๆครับเพราะว่า x คูณ x เนี่ยมันได้ x กำลัง 2ครับโอเคนี่เขาเรียกว่าพจน์ที่1คูณกับพจน์ที่1ต่อไปนะครับเอาพจน์ที่1ของตัวตั้งคูณด้วยพจน์ที่2ของตัวคูณ x คูณ3ได้ 3x อาจจะทำเป็นหัวลูกศรชี้เหมือนครูก็ได้ทำลงไปในชี้เลยนะครับทำหัวลูกศรชี้ x คูณ x ได้ x กำลัง 2 x คูณ3ได้ 3x นี่คือเอาพจน์ที่1ของตัวตั้งไปคูณกับแต่ละพจน์ของตัวคูณต่อไปนะครับเราจะเอาพจน์ที่2ของตัวตั้งไปคูณกับแต่ละพจน์ของตัวคูณ2คูณ x ได้ 2x 2คูณ x ได้ 2x 2คูณ3ได้ 6ทำความเข้าใจตรงนี้ก็จะกลายเป็น 3x บวก 2x ได้ 5x มันก็จะกลายเป็น x กำลัง 2บวก 5x บวก 6ทำความเข้าใจครับนี่คือข้อ1ใครไม่เข้าใจยกมือนะครับนี่เขาเรียกว่าพหุนามคูณด้วยพหุนามเท่านี้ดูข้อ2นะครับข้อ2ข้อ1ผ่านข้อ2ครับ x ลบ3คูณด้วย x ลบ4 x ลบ3คูณด้วย x ลบ4น้องๆครับ x คูณ x จะได้ออกมาเป็น x กำลัง 2เยี่ยมมาก x คูณ x ออกมาเป็น x กำลัง 2เขียนเลยจ้า x คูณลบ4ออกมาเป็นลบ 4x
ลบ3คูณ x ออกมาเป็นลบ 3x ลบ3คูณลบ4เป็นบวก12ลบคูณลบได้บวกดีมากที่ตอบไม่เป็นไรลบคูณลบเป็นบวกตรงนี้แหละครับทำความเข้าใจนะครับพื้นฐานจะได้แน่นลบ 4x เป็นลบ 3x จะกลายเป็นลบ 7x มันจะกลายเป็น x กำลัง2ลบ 7x บวก12ครับเรียบร้อยนี่คือข้อ2ต่อไปข้อ3นะครับข้อ3 y ลบ5คูณด้วย y บวก8 y ลบ5คูณด้วย y บวก8นำแต่ละพจน์ของตัวตั้งคูณด้วยแต่ละพจน์ของตัวคูณน้องๆครับ y คูณ y ได้ y กำลัง2 y คูณ8ได้ 8y ลบ5คูณ y ได้ลบ 5y ลบ5คูณ8ได้ลบ40เรียบร้อยครับน้องๆครับตัวนี้ก็จะออกมาเป็น y กำลัง2บวก 3y ลบ40นี่คือคำตอบข้อที่3นะครับใครไม่เข้าใจถามข้อ4เดี๋ยวครูฝากเป็นแบบหัดของคลิปนี้นะครับข้อ5ข้อ6นะครับข้อ7นะครับแล้วก็ข้อ8นะครับถึงข้อ8ก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาเฉลยให้นะครับ